สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ VRT Channel นะครับในวันนี้กลับมาอีกครั้งในเกม Final Fantasy 7 Ever Crisis ในวันนี้เราจะมาอยู่กันใน EP ที่มีชื่อว่า Pull or Skip เปิดหรือข้ามนะครับสำหรับการรีวิวแบนเนอร์ใหม่ล่าสุดของเกม Final Fantasy 7 Ever Crisis นะครับซึ่งแบนเนอร์นี้ก็จะเป็นแบนเนอร์ของตัว Sephiroth และ Glenn นะครับโดยที่จะประกอบไปด้วยชุดใหม่ของ Sephiroth แล้วก็ดาบใหม่ของ Sephiroth นะครับแล้วก็ขวานใหม่ของ Glennซึ่งตู้นี้เนี่ยจะมาในธีมของอาวุธกายภาพธาตุน้ำนะครับเป็นหลักนะครับโอเคก่อนอื่นเลยเรามาดูพรีวิวในส่วนของตัวชุดใหม่ของเซฟรอสกันก่อนนะครับก็ออกมาในแนวเท่ๆนะครับเป็นเซฟรอสใส่แจ็คเก็ตเนาะแล้วก็ถือดาบออกแนวไซเบอร์พังนิดๆนะครับส่วนตัวผมให้คะแนนดาบเต็ม10เลยนะผมชอบดาบมากนะครับดาบนี่แบบเท่มากแต่ส่วนชุดเนี่ยผมเฉยๆแล้วกันนะครับถ้าให้คะแนนก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 6-7 คะแนนนะครับเนื่องจากผมชอบตัวแจ็คเก็ตมันเนาะแจ็คเก็ตมันเท่แต่ว่าชุดเนี่ยผมมองว่าส่วนอื่นมันดูเรียบๆอยู่เฉยๆนะครับแต่ก็เพื่อนๆลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับว่าคิดเห็นยังไงกับชุดนี้ชอบไม่ชอบยังไงกันบ้างนะครับทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับต่อมาในส่วนของ R ability ของชุดนะครับก็จะประกอบไปด้วย buff debuff extension บวก10นะครับอันนี้เป็น buff debuff extension ธรรมดานะครับไม่ใช่ buff debuff extension plus เนาะส่วนต่อมาคือจะเป็น water blade arcanum นะครับหรือว่าเพิ่มการโจมตีธาตุน้ำเพิ่มความแรงของการโจมตีธาตุน้ำ 35% นะครับก็เป็นตัวอาคานามธาตุน้ำอันแรกของเซฟิรอธเลยนะครับในส่วนของอาวุธนะครับอาวุธมาในชื่อว่า Tempest นะครับโดยที่อาวุธนี้ก็จะทำการโจมตีสูงสุดอยู่ที่ 700% นะครับเป็นเดเมจกายภาพธาตุน้ำนะครับใช้ 4 ATB โจมตีเป้าเดี่ยวโดยที่ถ้าเลือดของเซฟิรอธเนี่ยมีตั้งแต่ 50% ขึ้นไปตัวดาบนี้จะสามารถทำการแปะดีบัฟลดต้านทานธาตุน้ำได้ถึง3 สแต็กหรือว่า High นะครับในการโจมตี1ครั้งนะครับโดยที่ตัวแปะดีบัฟตัวนี้เนี่ยจะเริ่มต้นที่เป็น Mid to High นะครับที่ OB 0 OB 1นะครับยาวไปจนถึง OB 5ต่อมาใน OB 6ถึงจะกระโดดขึ้นมาเป็น Water Resist Down ที่ High to High นะครับหรือว่า3 สแต็กนะครับโดยที่ในส่วนของ R ability ก็จะเป็น Boost PATK สูงสุดที่46แต้มแล้วก็ Boost Water Potency สูงสุดที่39แต้มตัว R ability เนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวดาบ Maritime Sword ของ Cloud นะครับแต่แค่มันจะสามารถแปะตัว debuff นี้เพิ่มเติมได้โดยส่วนตัวผมมองว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีดาบ Black Whisker ของ Zack อยู่แล้วหรือว่ามีตัว Green Megaphone ของ Cat Sith อยู่แล้วนะครับตัวดาบอันนี้ก็อาจจะไม่ได้น่าสนใจมากขนาดนั้นเพราะว่ามันสามารถใช้อาวุธชิ้นอื่นในการแปะดีบัฟลดต้านทานธาตุน้ำได้นะครับโอเคก็คือหลักๆคืออาวุธชิ้นนี้มันมีอาวุธชิ้นอื่นที่สามารถใช้ทดแทนได้มันเลยทำให้อาวุธชิ้นนี้มีความน่าเปิดน้อยลงไปในกรณีที่เพื่อนๆมีอาวุธชิ้นอื่นอยู่แล้วนะครับนอกเหนือจากว่าเพื่อนๆยังไม่มีอาวุธธาตุน้ำที่ใช้ในการลดต้านทานธาตุน้ำได้เลยเนี่ยถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยอาวุธชิ้นนี้ก็จะดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองสรุปให้อีกทีนึงนะครับหลังจากทำการรีวิวทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับในส่วนของ Support Material เนี่ยก็จะเป็นตัว Key Attack Boost นะครับ2ช่องแล้วก็เบรดตัว Sigil 3 เหลี่ยม1ช่องนะครับโอเคต่อมาในส่วนของอาวุธของ Glenn นะครับมาดูในส่วนของอาวุธ Glenn กันอาวุธของ Glenn มาในชื่อว่า Slay the Day นะครับเริ่มต้นก็น่าสนใจแล้วนะครับใช้แค่3 ATB นะครับเดี๋ยวเราดูที่ OB 10นะครับใช้3 ATB แต่ว่าอันเนี้ยเป็นการโจมตี 420% นะครับเดเมจเป็นกายภาพไร้ธาตุนะครับมีโอกาสคริเรท 10% นะครับแต่สิ่งที่มันทำให้อาวุธเนี้ยเจ๋งอยู่ก็คือตัวนี้ครับคือมันจะสามารถแปะ debuff down เนี่ยได้ถึง mid to mid นะครับที่ OB 10มันน่าจะเป็น mid to mid ตั้งแต่ OB 0เลยครับOB 0 OB 6ถึง OB 10นะครับไอตัวแปะลดตัว P defense นะครับก็จะเป็น mid to mid หรือว่า2 stack นะครับนอกจากนี้อันนี้คือสำคัญสุดถ้าสมมติเลือดของตัวเกลนเนี่ยมีค่าตั้งแต่ 50% ขึ้นไปเนี่ยเวลาเราใช้สกิลของอาวุธอันนี้นะครับมันจะทำการแปะบัฟให้กับตัวเกลนเองเป็นบัฟเพิ่ม damage ธาตุน้ำถึง high นะครับหรือว่า3 stack นะครับเป็น high to high ที่ OB 10นะครับแล้วก็เริ่มจาก mid to mid ที่ OB 0 หรือ OB 1นะครับยาวไปจนถึง OB 6ถึงจะเปลี่ยนเป็น high to high นะครับโดยที่มี R ability คือ boost PATK 46 แต้มแล้วก็ boost water potency 39 แต้มเหมือนกับตัวอาวุธใหม่ของ Sephiroth รวมไปถึง Maritime Sword ของ Cloud นะครับ
โดยที่ส่วนตัวผมมองว่าอันเนี้ยถือว่าดีมากเพราะว่าอาวุธในเกมนะครับมีอาวุธแค่ไม่กี่ชิ้นที่สามารถเพิ่มการโจมตีธาตุนั้นๆได้นะครับก่อนหน้านี้ก็จะมีตัว Feeder Glove ของตัว Tifa นะครับที่สามารถแปะเพิ่มโจมตีธาตุน้ำให้กับตัว Tifa เองได้เป็น High อาวุธชิ้นนั้นก็ใช้3 ATB เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอาวุธอันเนี้ยมันก็ทำมาเพื่อทำให้ใครที่เป็นเมนเกลนหรือใครที่มีอาวุธธาตุน้ำของเกลนนะครับสามารถเปิดอาวุธชิ้นนี้เนี่ยเพื่อทำให้คอมหรือว่าบิวการโจมตีธาตุน้ำของเกลนเนี่ยสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับนอกเหนือจากว่าจะสามารถแปะเพิ่มเดเมจธาตุน้ำได้ยังสามารถแปะลดตัว P Defense ได้นะครับก็ทำให้คอมธาตุน้ำของเกลนก็จะสมบูรณ์แบบคล้ายๆกับของ Tifa เลยทีเดียวนะครับโอเคมาดูในส่วนของ Support มาเคลียร์กันเร็วๆนะครับก็จะเป็น Boost ตัวPATK 1 ช่อง Boost ตัว Water Ability Damage 30% 1 อันนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างดีแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวเบรกสัญลักษณ์กากบาทนะครับหรือว่าเบรกตัวซิจิลกากบาท1 อันโอเคครับก็อันนี้คืออาวุธใหม่นะครับของตู้นี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าในส่วนของบิลหรือในส่วนของเซตอัพเนี่ยครับมันจะต้องใช้ปาร์ตี้ยังไงบ้างนะครับโอเคเรามาดูในส่วนของการจัดทีมนะครับผมก็จัดทีมไว้เบื้องต้นแล้วเนาะในส่วนของเกลนนะครับก็ในส่วนของเกลนเนี่ยบิลเนี่ยค่อนข้างเอื้อนะครับกับการใช้บิลของเป็นธาตุน้ำนะครับเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือจะต้องใช้ตัวชุดเนี่ยครับหรือว่าตัวชุดคอสตูมเนี่ยเป็นลิมิตนะครับเป็นวันการ์ดสไตล์ที่เพิ่มตัว Water Blade อาคานัมนะครับแล้วก็อาวุธหลักเนี่ยก็สามารถใช้เป็น Stream Slasher ได้เลยนะครับเป็นมาจากตู้ Limited ของเกลนนะครับตอนครึ่งปีนะครับซึ่งอันนี้มันจะบวกตัว Boost Water Potency นอกจากนั้นมันยัง Boost ตัว PATK ให้กับทุกคนในทีมด้วยนะครับแถมการโจมตีธาตุน้ำกายภาพก็แรงมากนะครับ 900% นะครับโดยที่เราสามารถใส่อาวุธใหม่เนี่ยอยู่ในช่อง Off Hand ได้นะครับเพื่อที่ทำการเพิ่ม Buff Damage ธาตุน้ำให้กับตัวเกลนเองรวมไปถึงแตะ Debuff ในการลด P Defense ให้ศัตรูนะครับซึ่งจะทำให้เราใช้ท่าตัวFlooding Stream ของ Stream Slasher ของเกลนได้แรงมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคต่อมาดูในส่วนของ Sub Equip นะครับ Sub Equip เนี่ยผมก็เลือกใช้เป็นตัวอันแรกเลยเป็นตัว Black Whisker นะครับเนื่องจากตัว ability ของ Black Whisker เนี่ยค่อนข้างดีมากเนื่องจากมัน boost ตัว PATK 58 แต้มแล้วก็ boost ตัว Water Potency 39 นะครับซึ่งจากการใส่อาวุธชิ้นนี้นะครับแล้วถ้าสมมุติว่าเราอัปเกรดตัว Slay the Day เนี่ยเป็น Max ที่OB10 อาจจะแค่เลเวล110ก็ตามนะครับมันจะไม่ตัว Boost ATK ของอาวุธชิ้นนี้อยู่ที่ 43 หรือ 46 ซึ่งพอไปบวกกับตัว Boost ATK ของตัว Black Whisker แล้วเนี่ยมันจะทำให้ตัว P Attack ของอาวุธชิ้นนี้ครับจะอยู่ที่เลเวล7พอดีอยู่ที่อยู่ที่ 55 แต้มพอดีนะครับแต่ว่าเงื่อนไขก็คือเราต้องมีอาวุธชิ้นใหม่รวมไปถึง Black Whisker นะครับที่ OB10 เลเวล110นะครับถึงจะทำให้ตัว PATK ของเกลนเนี่ยอยู่ที่เลเวล7หรือว่า55แต้มได้พอดีนะครับส่วนอันต่อมาเนี่ยผมก็เลือกใช้เป็น Ultimatic นะครับเนื่องจากมัน boost ตัว ATK เพิ่มแล้วก็ boost ตัว Physical Ability นะครับส่วนอีกอันนึงก็เลือกใช้เป็น Enemy Launcher เพราะมัน boost ตัว ATK แล้วก็ Physical Ability เพราะว่าหลังจากที่ตัว P Attack เราเต็มแล้วเนี่ยถ้าเราดูนะครับอาวุธหลัก2อันแล้วก็อาวุธรองอันแรกเนี่ยมันเพิ่มตัว Water Potency แล้วนี่ขนาดตัวอาวุธอันใหม่นะครับผมยังเลเวลไม่เต็มเนาะมันก็ยังบูสต์ตัว Water Potency ถึงเลเวล65ถึง65แต้มเลเวล8แล้วนะครับเพราะฉะนั้น Sub Equip อีก2ชิ้นเนี่ยเราสามารถเลือกใส่เป็นชิ้นอื่นได้เลยโดยที่ให้เน้นไปบูสต์ตัว ATK แล้วก็บูสต์ตัว Physical Ability Potency แทนนะครับซึ่งถ้าผมใส่2ชิ้นนี้เนี่ยที่เลเวล120กับ110เนี่ยมันจะไม่ boost ATK อยู่ที่45แต้มพอดีเลยเป็นเลเวล6แล้วก็ boost ability potency อยู่ที่เลเวล6เช่นกันนะครับ45แต้มโอเคซึ่งถ้าผมอัปเกรดตรงนี้ขึ้นมาเต็มเนี่ยมันก็ทำให้ตัว boost PATK เป็นเลเวล7นะครับก็จะเป็นเลเวล7เลเวล6เลเวล8แล้วก็เลเวล6นะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับเป็นคล้ายๆเป็น perfect build เลยแล้วกันสำหรับเกลนนะครับที่ผมพยายามจะปั้นนะโอเคครับต่อมาก็มาดูในส่วนของ Sephiroth นะครับในส่วนของ Sephiroth เนี่ยผมก็แนะนำให้ใส่อาวุธใหม่ Template เนี่ยในอาวุธ Main Hand หรืออาวุธหลักนะครับอาวุธรองเนี่ยถ้าเราอยากเล่น Sephiroth เป็น
สายเดเมจเนี่ยเราก็อาจจะใส่ตัวชินราเบลดโมเดล1ได้นะครับเนื่องจากมันบวก R ability เป็น boost ATK แล้วก็ boost ability potency ทำให้ตัวเซฟรอสสามารถมีการโจมตีสายกายภาพได้แรงขึ้นในส่วนของตัว sub equip เนี่ยครับก็จะเราก็จะต้องเน้นเป็น sub equip ที่เพิ่ม R ability ในส่วนของ PATK ATK แล้วก็ water potency นะครับรวมอาจจะหา sub equip ที่เพิ่มในส่วนของตัว physical ability potency เหมือนกันนะครับอันแรกที่ผมแนะนำเลยก็จะเป็น Feeder Glove นะครับของ Tifa ที่มีบวก R ability ที่ดีมากนะครับ boost ATK ถึง62หน่วยนะครับแล้วก็ water potency สูงสุดที่39หน่วยอีกอันนึงที่เพื่อนๆน่าจะมีกันก็คือตัว Maritime Sword นะครับที่มีบวก R ability PATK บวก43แต้มนะครับแล้วก็ water potency 39แต้มอันต่อมาก็คือตัว Noble Cola นะครับที่เหมาะสำหรับสาย Damage นะครับก็คือ R ability เป็น boost ATK 43แล้วก็ water potency 39นอกจากนี้นะครับมันยังมี sub equip อื่นๆอย่างเช่นถ้าสมมติเพื่อนๆใส่อาวุธตัว Feeder Glove หรือตัว Maritime Sword ไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัว P Attack กับตัว ATK แล้วก็ Water Potency เนี่ยมันตันแล้วนะครับแล้วก็สามารถสลับตัว Sub Equip ซ่องสุดท้ายเนี่ยไปใส่พวก Sedan Sword หรือว่าใส่พวก Enemy Launcher เพื่อเพิ่มตัว Physical Ability Potency ได้นะครับทำให้ตัว Sephiroth เนี่ยโจมตีได้แรงยิ่งขึ้นไปอีกนะครับก็อันนี้ขึ้นอยู่กับของเพื่อนๆแต่ละคนเลยนะครับแต่ว่าของที่เด่นๆหลักๆก็ประมาณนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยถ้าเราอยากใช้เชฟรอสเป็นสายซับนะครับเราก็สามารถสลับอาวุธออก1อันแล้วก็ใช้เป็นตัวเซนเซเบอร์ได้นะครับเพื่อบูสต์ตัว PATK ให้กับตัวเต็มนะครับหรือว่าตัวเชฟรอสได้เหมือนกันนะครับนอกจากนี้เนี่ยออปชันสุดท้ายก็คือถ้าเพื่อนๆอยากใช้เชฟรอสเป็นสายแท้งนะครับเราก็สามารถสลับตัวอาวุธซับอีควิปเนี่ยเป็นอาวุธที่เพิ่มตัวเลือดกับเพิ่มตัว Water Potency ได้ซึ่งในเกมจะมีทั้งหมด3อันนะครับก็อันแรกจะเป็น Personal Style ของ Glenn นะครับอันที่2จะเป็น Serpent Eater ของ Lucia นะครับและอันสุดท้ายจะเป็น Orthodox Raven ของตัว Matt นะครับที่เพิ่มเลือดแล้วก็ Water Potency นะครับก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับหลักๆแล้วก็มีประมาณนี้นะครับก็คือจะมีอาวุธสับequipที่เพิ่ม Attack อยู่ประมาณ3อันนะครับเพิ่มเลือดกับ Water Potency อยู่3อันนอกจากนั้นก็จะเน้นเป็นเพิ่มพวก Physical Ability Potency นะครับโอเคครับมาถึงในส่วนของสรุปกันนะครับว่าสำหรับตู้นี้เราควรเปิดหรือข้ามนะครับก็หลักๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆเป็นสายอวยหรือว่าชื่นชอบเป็นเมนเซฟรอสเป็นพิเศษนะครับก็อาจจะแนะนำให้เปิดให้ครบ1หน้านะครับเพื่อที่จะได้ตัวชุดคอสตูมนะครับเนื่องจากคอสตูมนี้เป็น Water Arcanum อันแรกของเซฟิรอสนะครับก็น่าจะใช้ได้ยาวๆรวมไปถึงว่าถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยมีตัว Water Arcanum ตัวไหนเลยในเกมนะครับชุดไหนเลยในเกมเนี่ยก็แถมชอบตัวเซฟรอสเป็นพิเศษเนี่ยก็อาจจะน่าสนใจนะครับถือว่าน่าสนใจละกันนะครับแต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายฟรีสายเต็มน้อยหรือว่าเป็นเพื่อนๆคนไหนที่มีตัวคอสตูมที่เพิ่มตัว Water Arcanum อยู่แล้วหรือว่ามีดาบ Black Whisker ของตัวแซกอยู่แล้วหรือว่ามี Green Megaphone ของตัว Cat Seed อยู่แล้วที่สามารถลดต้านทานธาตุน้ำได้อยู่แล้วเนี่ยครับก็มองว่าอันเนี้ยน่าจะสามารถข้ามได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีอาวุธชิ้นอื่นสามารถทดแทนกันได้แล้วนะครับก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเซฟิรอสนะโดยรวมแล้วส่วนตัวผมก็จะเปิดแค่เอาชุดนะครับอย่างที่เห็นตอนนี้นะผมก็เปิดแค่1หน้านะครับเอาชุดเฉยๆเพราะว่าตัวอาวุธเนี่ยเราสามารถ wish list ทีหลังได้นะครับตู้นี้ไม่ใช่ตู้ limited นะเราสามารถ wish list ทีหลังได้นะครับแล้วก็ส่วนตัวคือผมก็มีตัว Green Megaphone OB10 แล้วมี Black Whisker OB10 แล้วนะครับผมสามารถเล่นคอมอื่นที่มีตัวอื่นเนี่ยในการแตะตัว debuff ลดต้านทานธาตุน้ำได้นะครับก็เลยอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้ตัวอาวุธใหม่ของเซฟรอสขนาดนั้นนะครับแต่ผมก็เปิดชุดเก็บไว้นะครับโอเคส่วนต่อมานะครับในส่วนของเกลนนะครับในส่วนอาวุธใหม่ของเกลนอันนี้เนี่ยผมมองว่าดีกว่าอาวุธของเซฟรอสนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นอาวุธแค่เมกาในเกมที่สามารถเพิ่มการโจมตีธาตุน้ำได้นะครับแต่ว่าอย่างที่รู้กันคือเกลนเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่ไม่ได้นิยมมากนักในเกมนี้นะครับอาจจะไม่ใช่ตัวละครที่เป็นแบบท็อปเทียร์หรือว่าเทียร์ S นะครับอย่างเช่นพวกคลาวแซกทีฟาเอริสหรือเซฟิรอสนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอเกลนเนี่ยได้อาวุธชิ้นนี้มาแล้วถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยได้เปิดตู้half year anniversary นะครับเปิดชุดลิมิตของตัว
เกรนรวมไปถึงเปิดตัวซีมสแลชเชอร์ที่เป็นอาวุธลิมิตของเกรนเนี่ยถ้าเพื่อนๆมีอาวุธ2มีชุดแล้วก็มีอาวุธชิ้นนี้นะครับผมก็แนะนำให้เปิดอาวุธชิ้นนี้ไว้นะครับอาจจะเปิดไว้เป็น OB1 ก็ได้นะครับแล้วเราค่อยไป wish list เอาทีหลังนะครับเพราะว่าอาวุธชิ้นนี้มันจะมีประโยชน์มากสำหรับเกรนธาตุน้ำแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ได้ปั้นตัวเกรนไว้เลยไม่ได้มีตัวคอสตูมแวนการ์ดสไตล์หรือว่าไม่ได้มีอาวุธตัว Steam Slasher เนี่ยผมก็แนะนำให้ข้ามได้เลยนะครับเพราะว่าเราก็ไม่สามารถใช้อาวุธนี้ไปคอมโบกับอาวุธชิ้นอื่นของเกรนได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันแปะบัฟตัว Water Damage เนี่ยให้กับเกรนตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมก็สำหรับใครที่มีชุดผมก็จะแนะนำให้เปิดนะครับแล้วเขาค่อยไป wish list ทีหลังนะครับส่วนตัวผมก็เปิดแค่หน้าเดียวเนาะแบนเนอร์นี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมค่อยไป wish list เอาทีหลังแต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไม่มีขวานกับไม่มีชุด limited ของเกรนตอน half year anniversary นะผมก็แนะนำให้ข้ามได้เลยนะครับก็ตู้นี้น่าจะเป็นตู้ที่ตัดสินใจง่ายหน่อยนะครับสำหรับคนที่อยากเปิดและไม่อยากเปิดเนาะโอเคครับก็ในคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเนาะเวลาคลิปใหม่ๆออกมาจะได้แจ้งเตือนกันนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ